อยากเป็นช่างไม้ต้องลงมือเฮ็ดดูแล้วเบิ่งแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานสอไม้ใหญ่การช่างขอบคุณครับครับท่านผู้ชมครับก็เราก็จะทำการปูพื้นแล้วครับผมเริ่มปูพื้นแล้วก็จะทำการปูให้ครบนะครับผมให้เต็มพื้นที่นะครับท่านผู้ชมครับไม้พื้นนะครับเราก็จะทำการตัดนะครับอันดับแรกนี่เราก็เพื่อให้ได้ปริมาณเยอะๆนะครับเราก็จะตัดทีเดียวหลายๆแผ่นนะครับก็จะตัดในส่วนของมุมหัวก่อนนะครับตัดออกนิดหนึ่งนะครับประมาณสักเซน1 เซนนะครับเซน2 เซนนะครับอันแนบชิดติดกันนะครับพอเราตัดในส่วนของหัวนะครับให้เท่ากันแล้วนะครับก็จะมาวัดตามขนาดที่เราจะตัดนะครับผมพลิกฝั่งด้านท้าย
มาตัดนะครับผมให้แนบฝั่งหัวนะครับให้เท่ากัน
ขอบคุณครับที่ติดตามการรับชมใน EP 6 รับชม EP 7 เร็วๆนี้ขอบคุณครับผม